มาที่ Calling Farm Park นะครับเรามาถึงกันในช่วงบ่ายละเพราะว่ากว่าจะมาถึงก็ได้แวะกินข้าวกินอะไรก่อนนะครับเข้ามาแล้วก็บรรยากาศดีนะครับเป็นลานที่กว้างเลยตามที่ได้เห็นเลยนะครับลมก็วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับแรงมากเลยก็หวั่นๆเหมือนกันว่าจะสามารถกางเต็นท์ได้หรือเปล่าเพราะเต็นท์เราค่อนข้างใหญ่นะครับวันนี้เอาสโนว์พีคไลล็อกมากางนะครับตอนแรกคิดว่าลมไม่แรงขนาดนี้แต่พอมาถึงที่ลานก็จริงๆแล้วลมแรงมากเลยนะครับเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะครับว่ากางได้หรือเปล่าซึ่งสำหรับลานที่เราเลือกจองกันมาวันนี้ก็จะเป็นลานด้านหน้าสุดนะครับขวามือตรงลานตรงนี้นะครับน่าจะไม่ได้อยู่ในลิสต์ที่ทางร้านให้เลือกจองเป็นระบบจองล็อกมานะครับที่นี่แต่ว่าวันนี้ทางร้านเปิดให้เราเข้ามากางกันซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับอยู่ในหน้าสุดแล้วก็ลมค่อนข้างแรงก็ต้องบอกว่าขอวันๆนะครับในเรื่องของลมว่าเราจะกางเต็นท์ได้หรือเปล่าแต่ก็โชคดีว่าที่มากันหลายคนนะครับวันนี้น่าจะช่วยกันกางได้นะครับลองดูกันแล้วกันนะครับ